ยิกเป็นตะยอเขาบอกว่าผัวเขามันเร้าใจเล่นแต่หยอกเล่นเฉยๆก็ดีใจแล้วผัวเขาแต่เป็นผู้บ่าวคอยเมียบ่อยู่ดูก็ชอบลอยสบตากับผัวเพื่อนแกล้งอีแกล้งยอบอกฮักแล้วอันก็เขินช่างน่ารักซะเหลือเกินห้ามใจเอาไว้บ่อยู่